วันอาทิตย์นะบรรยากาศมันไม่เหมือนวันเสาร์พวกมาเรียนวันอาทิตย์จะดูสงบกว่าวันเสาร์คงคิดนะว่าฟังเทศเสร็จแล้วจะไปไหนต่อวันอาทิตย์ฟังเทศเสร็จแล้วต้องกลับบ้านไม่เหมือนกันต่างกันมากเลยแต่หลวงพ่อรู้สึกมาตั้งแต่เด็กแล้วนะตอนเด็กๆวันอาทิตย์นี่ช่วงบ่ายๆจะรู้สึกมันสงัดมันจะเงียบๆคล้ายๆคนมันหมดแรงดิ้นแล้วเราจะภาวนานะตั้งใจรักษาศีลให้ดี5 ข้อนะต้องรักษาให้ได้ถ้าศีลเราไม่ดีนะภาวนาไม่ขึ้นนี่ไม่ใช่ขู่นะแล้วก็ไม่ใช่หลอกเด็กเป็นเรื่องจริงเลยยิ่งเป็นพระนะถ้าติดอาบัติเนี่ยภาวนาไม่ไหวเวลาภาวนาพอจิตจะรวมนะมันจะดีดขึ้นมารวมไม่ได้บางคนติดอาบัติบางองค์ตอนนั้นบวชอยู่บางองค์เขาติดอาบัติสังฆาทิเศษอะไรเงี้ยเราไม่ได้แก้สึกไปเป็นโยมพวกนี้ภาวนายากกว่าคนที่ไม่เคยบวชมันคล้ายๆมันมีกรรมติดตัวอยู่งั้นพยายามรักษาศีลให้ดีนะ1 2 3 4นะสำคัญมากข้อ5รักษาง่ายไม่อ้าปากว่าไม่กินเหล้าแล้วข้อ1ข้อ2อะไรนะรักษาไว้ให้ดีถ้าเรามีศีลข้อ1เราไม่ทำบาปอกุศลด้วยการทำร้ายผู้อื่นทำร้ายสัตว์อื่นเราไม่ลักทรัพย์ไม่ขโมยไม่ฉ้อโกงนะไม่ประพฤติผิดในกามเนี่ยศีล3 ข้อเนี่ยจะควบคุมพฤติกรรมทางกายของเราให้ดีเป็นกุศลนะเป็นกุศลกรรมบทในส่วนของกายในส่วนของวาจาตัวนี้ยากเราไม่พูดเท็จเราไม่พูดส่อเสียดให้เขาตีกันไม่หนุนให้เขาตีกันไม่หนุนให้เขาเกลียดกันไม่พูดเพ้อคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อนี่เป็นกุศลกรรมบทอีก4 ข้อแม้นศีลข้อ1 2 3 4นะทำให้เราเกิดกุศลตั้งมากมายตั้ง7 ข้อแล้วเราอย่าละเลยอย่านึกว่าไม่สำคัญถ้าเรารักษาศีลได้ธรรมะของเราก็จะเจริญขึ้นจิตใจของเราจะเจริญขึ้นบางคนบอกศีลไม่สำคัญเจริญสติเจริญปัญญาหรือทำสมาธิสมาธิที่เกิดมันก็เป็นมิจฉาสมาธิใช้ไม่ได้แล้วก็ไม่มีศีลนะเคยทำสมาธิได้พอศีลเราเสียนะสมาธิมันจะเสื่อมนะจะค่อยๆเสื่อมไปเวลาศีลเสียนะจิตใจมันจะเศร้าหมองสมาธิไม่เกิดงั้นตั้งใจรักษาศีลไว้ให้ดีส่วนข้อ5อันนี้จะทำให้เรามีสติได้ดีถ้าเรามีสติเราจะทำกุศลอีก3 ข้อหลังได้ง่ายคือเราจะไม่ทำอะไรด้วยอำนาจของราคะ
ด้วยอำนาจของโทสะด้วยอำนาจของโมหะถ้าเรากินเหล้าเมายานะมันคุมตัวเองยากราคะก็พร้อมจะเกิดโทสะพร้อมจะเกิดเนี่ยสังเกตเหมือนคนกินเหล้าบางทีชอบตีกันบางทีเมาขึ้นมาก็ไปฉุดเขาอะไรเงี้ยถ้าตามใจกิเลสไปกินเหล้าขาดสติไปจิตก็หลงมีโมหะง่ายไม่รู้ผิดชอบชั่วดีงั้นถ้าเรามีศีลห้านะการที่จะสร้างกุศลให้ถึงพร้อมเนี่ยถึงจะทำได้ถ้าไม่มีศีลห้าการทำกุศลให้ถึงพร้อมเป็นไปไม่ได้ตั้งใจรักษาไว้ให้ดีการถือศีลคือการปฏิบัติธรรมอย่างหนึ่งนะการปฏิบัติธรรมไม่ได้คับแคบแค่การนั่งสมาธิเดินจงกรมถ้านั่งสมาธินะแต่ไม่มีศีลมันก็เป็นมิจฉาไปจนได้เดินจงกรมไปไม่มีศีลก็เดินไปอย่างนั้นแหละยิ่งนั่งมากบางทีกิเลสยิ่งแรงอย่างสังเกตหลวงพ่อสังเกตเห็นมานานแล้วพวกนั่งสมาธิแล้วมันติดสมาธินะพอออกจากสมาธินั้นอารมณ์มันร้ายนะจะโมโหโทโสอะไรเงี้ยโมโหรุนแรงนะหรือราคะรุนแรงอะไรเงี้ยเพราะตอนไปนั่งสมาธิผิดนะมันไปกดข่มจิตใจเอาไว้ค่อยๆสังเกตนะค่อยๆเรียนรู้เบื้องต้นตั้งใจรักษาศีลห้าข้อไว้ก่อนเวลาอยากทำผิดศีลก็ฝืนใจไม่ทำตามนะห้ามใจตัวเองไม่ให้ทำตามแล้วสังเกตไปเรื่อยๆโอ้เดี๋ยวกิเลสก็เกิดนะเดี๋ยวก็เกิดไปเดี๋ยวก็เกิดเดี๋ยวเกิดอย่างนั้นเดี๋ยวเกิดอย่างนี้หมุนเวียนไปไม่รู้จักหยุดเลยนะเนี่ยค่อยๆสังเกตไปการที่เรามีกิเลสแล้วเราไม่เห็นนะเราจะทำผิดศีลง่ายงั้นจุดสำคัญที่เราจะถือศีลได้ง่ายทีแรกก็ต้องข่มใจนะต่อมาเราพัฒนาสติของเราให้ดีกิเลสอะไรเกิดเราคอยรู้ทันคราวนี้ศีลอัตโนมัติมันจะเกิดไม่ต้องเจตนารักษาศีลแล้วศีลอัตโนมัติจะเกิดนะอย่างราคะเกิดขึ้นในใจเรามีสติรู้ทันแล้วตอนนี้ราคะเกิดแล้วราคะมันจะครอบงำจิตไม่ได้ถ้าเราภาวนาดีๆนะสติระลึกรู้ราคะดับทันทีเราไม่ต้องทำอะไรเลยเห็นปุ๊บดับปั๊บเลยนะโทสะก็เหมือนกันเห็นปุ๊บดับปั๊บเลยนี่เราหัดดูบ่อยๆจิตใจเรามีราคะเรารู้มีโทสะเรารู้พอราคะเกิดขึ้นเรารู้ทันการที่เราจะทำผิดศีลเพราะราคะจะไม่เกิดขึ้นผิดศีลเพราะราคะเช่นไปตีหัวเขาแย่งสมบัติเนี่ยแย่งนาฬิกาแย่งแหวนแย่งสร้อยอะไรเงี้ยเนี่ยราคะเกิดแล้วไปทำร้ายคนอื่นได้ราคะเกิดหรือโลภะเกิดไปขโมยเขาได้ไปฉ้อโกงเขาได้ราคะเกิดก็ไปผิดลูกผิดเมียเขาได้ราคะเกิดก็มุสาได้นะโกหกหลอกลวงได้เขาจะได้เชื่อเราจะได้เอาตังค์เขาอะไรเงี้ยนี่ถ้าเรารู้ทันราคะครอบงำจิตไม่ได้นะศีลมันมาเองนะศีลอย่างนี้เป็นศีลอัตโนมัติรู้ทันกิเลสเนี่ยหรือโทสะเกิดขึ้นในใจเรามีสติรู้ทันโทสะครอบงำใจเราไม่ได้เราไม่ไปประทุษร้ายคนอื่นไม่ไปประทุษร้ายสัตว์อื่นให้ศีลข้อหนึ่งมาแล้วเราไม่มีโทสะเราก็ไม่แกล้งทำให้ทรัพย์สินของผู้อื่นเสียหายไม่มีโทสะเราก็ไม่ไปแกล้งแย่งเมียเขาอะไรเนี้ยคนเกลียดหน้ากันนะเกลียดสามีมันไปแย่งเมียมัน
หรือเกลียดภรรยามันผู้หญิงบางทีก็อิจฉากันไปแย่งผัวมันเลยนะอันเนี้ยบางทีมันทำด้วยราคะด้วยโทสะด้วยอะไรเนี่ยเราผิดศีลก็เพราะไอ้กิเลสนั่นแหละถ้าเราอ่านใจตัวเองได้ศีลอัตโนมัติจะเกิดคนซึ่งยังไม่มีสติอ่านจิตอ่านใจตัวเองไม่ออกการถือศีลเป็นเรื่องยากต้องข่มใจอย่างมากเลยนะต้องข่มใจไม่ยอมทำผิดนะเราจะข่มใจได้ดีนะถ้าเราคอยเตือนตัวเองทุกวันตื่นนอนมาตั้งใจรักษาศีลห้านะก่อนจะกินข้าวเช้าก็ตั้งใจก่อนจะกินข้าวกลางวันก็ตั้งใจรักษาศีลนะเตือนตัวเองให้รักษาศีลก่อนกินข้าวเย็นก่อนนอนอะไรเนี้ยเตือนตัวเองไปเรื่อยๆบ่อยๆเตือนมาหลายๆรอบเวลามันอยากทำผิดศีลนะมันจะรู้สึกตัวได้เร็วนะไม่ต้องมาขอที่พระนะศีลมันอยู่ที่ความตั้งใจงดเว้นการทำบาปอกุศลของเราเองไม่จำเป็นต้องมาขอใครทั้งสิ้นไม่จำเป็นเลยชอบมาขอศีลที่พระนะขอเสร็จแล้วก็รักษาไม่ได้ก็ไม่ได้คิดจะรักษาขอกันตามธรรมเนียมไม่มีประโยชน์อะไรคล้ายๆโกหกโกหกพระโกหกตัวเองงั้นเบื้องต้นตั้งใจไว้วันละหลายรอบว่าเราจะถือศีลห้าเวลามันอยากทำผิดศีลไม่ยอมเป็นตายก็ไม่ยอมตั้งใจอย่างนี้นะแล้วต่อมาก็พยายามฝึกสติของเราให้ดีอ่านใจให้ออกมีกิเลสอะไรเกิดแล้วให้คอยรู้ไว้ถ้าเราอ่านใจออกศีลอัตโนมัติจะเกิดเพราะว่าทันทีที่กิเลสเกิดสติรู้ทันกิเลสดับการจะทำผิดศีลไม่มีทางที่จะเป็นไปได้เลยเพราะไม่มีกิเลสหนุนหลังนะแล้วการที่เราคอยอ่านจิตอ่านใจตัวเองไปเรื่อยๆนะจิตเราฟุ้งซ่านเราก็รู้จิตเราคิดถึงความสนุกสนานทางโลกนะอยากดูหนังอยากฟังเพลงอยากกินของอร่อยอยากเม้ามอยกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยรู้ทันใจตัวเองนะเนี่ยใจก็ไม่ไหลไปในกามไม่ถูกกามฉันทะครอบงำนะจิตมีโทสะคิดถึงคนนี้แล้วก็เกลียดขึ้นมานี่มีสติรู้ไปนะความพยาบาทเกลียดชังความคิดประทุษร้ายอะไรเกิดขึ้นรู้ทันมันก็ดับเองนะงั้นพยาบาทะมันก็จะดับนะกามฉันทะเรามีสติรู้มันก็ดับพยาบาทะมีสติรู้แล้วมันก็ดับจิตเราฟุ้งซ่านนะฟุ้งซ่านไปแล้วก็รำคาญเมื่อไหร่มันจะสงบสักทีเรียกฟุ้งซ่านรำคาญใจอุทธัจจะกุกุจจะจิตฟุ้งซ่านให้รู้ว่าฟุ้งซ่านอยากหายฟุ้งซ่านให้รู้ว่าอยากหายนี่รู้เข้าไปนะพอรู้ว่าจิตฟุ้งซ่านนะรู้ว่าฟุ้งซ่านบางทีความฟุ้งซ่านดับเลยบางทีเห็นฟุ้งซ่านดูไปก็ไม่ดับให้สังเกตลึกลงไปอีกหน่อยทำไมมันไม่ดับจิตของเราไม่เป็นกลางจิตเรายังเกลียดความฟุ้งซ่านนะมีโทสะแทรกแล้วนะให้รู้ทันเข้าไปอีกจิตฟุ้งซ่านรู้ว่าฟุ้งซ่านจิตไม่ชอบฟุ้งซ่านจิตอยากหายฟุ้งซ่านรู้เข้าไปความฟุ้งซ่านจะดับอัตโนมัติเมื่อความฟุ้งซ่านดับความรำคาญใจหงุดหงิดใจมันก็ดับไปด้วยนะเราก็จะละนิวรณ์ตัวที่สามความฟุ้งซ่านรำคาญใจนะแล้วถ้าใจเราเกิดความลังเลสงสัยในพระรัตนตรัยเรียกว่าวิจิกิจฉาวิจิกิจฉาบางคนบอกความลังเลสงสัยสงสัยว่าถนนหน้าวัดเนี่ยถ้าขับรถต่อไปมันจะไปที่ไหนอันนี้ไม่ใช่วิจิกิจฉานะความสงสัยว่าแฟนเราแอบไปคบคนอื่นหรือเปล่าอันนี้ยังไม่เรียกว่าวิจิกิจฉาวิจิกิจฉาคือความลังเลสงสัยในพระรัตนตรัยอย่างปุถุชนเนี่ย
ยังไงก็มีตัวเนี้ยบางครั้งเราก็คิดว่าพระพุทธเจ้ามีจริงบางครั้งเราก็คิดไม่มีคงไม่มีหรอกนะบางทีเราก็สงสัยคำสอนของพระพุทธเจ้านรกสวรรค์อะไรอย่างเงี้ยท่านสอนนะไม่ใช่ไม่มีบางคนบอกนรกสวรรค์สวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจนะสวรรค์จริงๆไม่มีนรกจริงๆไม่มีนะอันนั้นเข้าใจผิดนะก็ตัวเองไม่มีคุณสมบัติจะรู้จะเห็นนะถ้ามีความสามารถรู้เห็นนะมันก็จะรู้ว่ามีจริงเนี่ยบางทีเราฟังพระไปบางทีก็เชื่อมีนะสวรรค์มีนรกมีนะบางทีอีกวันหนึ่งไม่เชื่อละกลับไปกลับมาครูบาอาจารย์บางองค์ท่านก็ฉลาดนะอย่างหลวงพ่อฤาษีลิงดำเคยรู้จักไหมใครเคยเจอท่านมีไหมมี1 คนนะท่านสิ้นไปนานแล้วถ้าไม่แก่ก็ไม่เจอหรอกนะต้องแก่พอท่านสอนให้ไปดูนะให้ออกไปดูนรกดูสวรรค์อะไรอย่างเงี้ยมันมีประโยชน์อะไรมันทำให้คนกลัวบาปคนอยากสร้างความดีนี่เป็นอุบายของท่านนะนี่พอไปรู้ไปเห็นด้วยตัวเองก็เชื่อเลยโอ้มีจริงนะแต่ถึงเชื่ออย่างนั้นถ้าตราบใดที่ยังเป็นปุถุชนอยู่เชื่อไปแล้วนานๆไปบางทีก็ไม่เชื่อที่เราไปเห็นเนี่ยมันนิมิตจิตหลอนหรือเปล่าเนี่ยจิตใจของปุถุชนนะนี่กลับกรอกเดี๋ยวก็เชื่อเดี๋ยวก็ไม่เชื่ออย่างเราเชื่อกรรมเชื่อผลของกรรมไหมใครเชื่อเรื่องกรรมเรื่องผลของกรรมแน่นแฟ้นมีไหมถ้ามีก็พระโสดาบันนะปุถุชนก็เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างช่วงที่ลังเลสงสัยนะตอนนั้นมีวิจิกิจฉาลังเลสงสัยถ้าภาวนาไปเรื่อยๆเราจะรู้นะว่ามันมีจริงๆอย่างเวลาจิตเราเกิดกามราคะอย่างเงี้ยถ้าเป็นฆราวาสนะพระอย่างนั้นทำงั้นไม่ได้อย่างถ้าเราเป็นฆราวาสเนี่ยจิตเรามีกามราคะแล้วเราไปเสพกามเนี่ยแล้วเราเป็นนักภาวนานะเราจะรู้เลยว่าหลังจากเสพกามที่ว่ามีความสุขนักหนานะจิตเราไม่มีแรงนะจิตเราหมดแรงจิตเราฟุ้งซ่านจิตเราหดหู่เสื่องซึมนะเนี่ยมันมีผลทันทีหรือเราเป็นนักปฏิบัติเนี่ยเราโกรธใครรุนแรงขึ้นมามีโทสะรุนแรงขึ้นมานะไปด่าเขาปุ๊บเนี่ยผ่านช่วงนั้นมาแล้วเราเห็นเลยจิตเราเศร้าหมองทันทีเลยนะไม่ต้องรอชาติหน้าไม่ต้องรอเมื่อไหร่นะถ้าสติเราเร็วพอเรารู้เลยทุกคราวที่เราทำบาปอกุศลนะจิตเราเศร้าหมองเรียบร้อยไปแล้วนะเพราะว่าบาปอกุศลนะส่งผลมาทันทีนะจิตเศร้าหมองทันทีเลยนี่คนสติปัญญาไม่พอก็ไม่รู้ทำบาปหน้าตาเฉยไม่รู้ว่าจิตเศร้าหมองอยู่นะเนี่ยค่อยๆสังเกตนะเราจะหมดความลังเลสงสัยในพระรัตนตรัยนะเต็มที่นะเมื่อเราได้โสดาบันนะตราบใดที่ยังไม่ใช่โสดาบันศรัทธาของเรายังปลุกโผล่อยู่ตัวนี้ต้องระมัดระวังให้ดีนะวิธีที่จะช่วยตัวเราเองได้คือกัลยาณมิตรเรามีเพื่อนสนิทนะที่สนใจปฏิบัติด้วยกันอะไรเงี้ยบางช่วงจิตเราเสื่อมศรัทธาเพื่อนเรายังมีศรัทธาอยู่นะเขาก็กระตุ้นเรานะอย่างเช่นชวนเราไปวัดช่วงนี้เราขี้เกียจแล้วไม่อยากภาวนาแล้วเบื่อเต็มทีแล้วแต่เรามีเพื่อนดีเพื่อนบอกให้ไปวัดด้วยกันช่วงนี้นะว่างๆแล้วนี่ไม่มีอะไรทำดีกว่าไปเที่ยวนะไปก็ไปอะไรเงี้ยเนี่ยชักจูงอย่างนี้นะใจมันก็มีกัลยาณมิตรชักนำก็กลับมาศรัทธาใหม่นะก็คราวนี้พอมีศรัทธาเกิดขึ้นไม่สงสัยอีกแล้วนะพอศรัทธาตกสงสัยอีกอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นสังเกตให้ดีแล้วถ้าเรามีกัลยาณมิตรนะมีบัดดี้ในการภาวนาก็จะดีนะ
ภาวนาคนเดียวโดดๆบางทีท้อแท้แล้วเตลิดไปเลยบางคนเตลิดหลายปีพอหลายปีพอความทุกข์หนักๆแล้วต้องค่อยกลับมาภาวนาใหม่ก็ต้องเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่กว่าจิตจะสงบขึ้นมาอีกไม่ใช่ง่ายนะหลวงพ่อก็ยังมีบัดดี้ในการภาวนานะออกไปหาครูบาอาจารย์ด้วยกันตั้งแต่แรกเลยไปหาหลวงปู่ดูลด้วยกันตั้งแต่ครั้งแรกที่ไปเจอหลวงปู่ไปด้วยกันออกไปหาครูบาอาจารย์แต่ละคราวไปด้วยกันตลอดนะไปภาวนาอยู่วัดป่าอยู่อะไรเงี้ยบางทีอยู่บนภูเขาอยู่ในถ้ำภาวนากระตุ้นเตือนซึ่งกันและกันไม่ให้ขี้เกียจขี้เกียจไม่ได้อายเขาเห็นเขาภาวนาแล้วเราจะมาเดินเล่นนะอายเขาเราก็ต้องขยันภาวนาแต่ว่าบัดดี้ที่เป็นกัลยาณมิตรจริงๆหายากนะดูให้ดีนะบัดดี้ประเภทเฮ้ยเราไปทำบุญวัดโน้นดีกว่าเอาออกจากวัดโน้นเฮ้ยวัดนี้ขลังว่ะนะไปเข้าวัดนี้อีกหน่อยเองแล้วก็ไปที่โน้นไปที่นี่ไอ้นี่ไม่ใช่บัดดี้ละไม่ใช่กัลยาณมิตรแล้วนะมันพาเราฟุ้งซ่านต้องแยกแยะให้ดีชวนกันสนุกเฮฮาบอกโอ้ยไปทำบุญนะเดี๋ยวก็ปล่อยวัวเดี๋ยวปล่อยควายเดี๋ยวก็ปล่อยไก่รู้จักปล่อยไก่ไหมภาษาไทยคนจีนแปลไม่ออกนะปล่อยโน่นปล่อยนี่ไปเรื่อยเลยนะปล่อยสติชีวิตเรามีเวลาไม่มากจำไว้เลยนะเรามีเวลาไม่มากการภาวนาเนี่ยยิ่งถ้าตอนเริ่มต้นใช้เวลานะใช้เวลามากเมื่อวานก็มีพระองค์หนึ่งมาพระองค์เนี้ยมาเรียนกับหลวงพ่อมาฟังนะฟังมาตั้งหลายปีทำไม่ได้สักทีคิดไม่เลิกท่านเป็นมหานะนี่กำลังจะสอบปริญญา9แล้วเป็นมหาเรียนเยอะคิดเยอะเรียนไม่ได้เรื่องเลยนะเมื่อวานนี้มาเนี่ยผ่านมาหลายปีนะเพิ่งจะจิตเธอตื่นขึ้นมานะดีถามว่าทำไมตื่นมาได้ไปนั่งสมาธิมานะเรียนมาตั้งเยอะแล้วไม่เคยเอามาทำนะถ้าเรียนแล้วเอาไปปฏิบัตินะโอ้จิตมันมีนิวรณ์นะก็ไปนั่งสมาธิอะไรนะจิตสงบลงไปก็ข่มนิวรณ์ได้หรือถ้าเรานั่งสมาธิข่มนิวรณ์ไม่ได้อาศัยสติอย่างที่หลวงพ่อเล่าให้ฟังกามฉันทะเกิดมีสติรู้เข้าไปพยาปาทะพยาบาทเกิดมีสติรู้เข้าไปจิตฟุ้งซ่านรู้เข้าไปนะรู้แล้วอย่างพยาบาทเกิดรู้ว่าพยาบาทแล้วไม่ชอบเนี่ยให้รู้ไม่ชอบด้วยนะมีกามฉันทะเกิดมีสติรู้ว่ากามฉันทะนะแล้วมันไม่หายให้รู้ลงไปอีกไม่ชอบอีกนะให้รู้ลงไปถึงตัวชอบตัวไม่ชอบเนี่ยจิตเป็นกลางเมื่อไหร่สติระลึกรู้อะไรด้วยจิตที่ตั้งมั่นเป็นกลางขาดสะบั้นทันทีนะอกุศลทั้งหมดบาปกิเลสทั้งหมดอยู่ไม่ได้นะเนี่ยถ้าเราทำสมาธิได้มันก็ข่มนิวรณ์ได้ถ้าทำสมาธิไม่เป็นอาศัยสติรู้ทันนิวรณ์ที่เกิดขึ้นนะอย่างจิตมีความลังเลสงสัยในพระรัตนตรัยอย่างเงี้ยให้รู้ทันแต่เราสงสัยว่าพระองค์เนี้ยเป็นพระดีหรือพระไม่ดีอันนี้ไม่ใช่สงสัยในพระรัตนตรัยนะเพราะพระดีพระไม่ดียังไม่ใช่พระสงฆ์นะสงสัยในพระรัตนตรัยเช่นพระโสดาบันมันจะมีจริงเหรอนะพระสกทาคาพระอนาคาพระอรหันต์จะมีจริงเหรออย่างนี้เรียกว่าสงสัยนะแต่ถ้าสงสัยว่าองค์นี้เป็นโสดาจริงหรือเปล่าอะไรอันนี้ไม่ใช่นะให้รู้ทันตรงนั้นฟุ้งซ่านนะเนี่ยพอนิวรณ์เกิดเรามีสติรู้ทันนะนิวรณ์จะดับถ้ามันไม่ดับให้รู้ทันลงไปอีกถึงใจที่ชอบใจที่ไม่ชอบนะถ้ารู้ทันใจที่ชอบใจที่ไม่ชอบความชอบไม่ชอบดับใจเป็นกลางสติระลึกรู้กิเลสนะกิเลสดับแน่นอนเลยนะนิวรณ์อีกตัวหนึ่งก็คือถีนมิทธะจิตใจไม่มีเรี่ยวมีแรงนะอันนี้เป็นทุกคนนะที่ภาวนานะบางวันจิตเราก็มีกำลังบางวันจิตเราก็ไม่มีแรงนะไม่แปลกจิตไม่มีกำลังทำไงก็ภาวนาต่อจิตเราป้อแป้ไม่มีเรี่ยวมีแรงรู้ทันมันแล้วไม่ต้องไปบิ้วให้เกิดกำลังนะ
เมื่อ2-3 วันนี้หลวงพ่อก็สอนพระในนี้องค์หนึ่งไปเช็ดหน้าต่างหลวงพ่อตอนเย็นนะพระจะมีเวรนะเวียนทำความสะอาดที่กุฏิหลวงพ่อองค์นี้จิตไม่มีแรงจิตหมดแรงสมาธิตกบอกว่าดูยังไงก็ไม่หายบอกว่าไปดูให้ทันเลยจิตไม่ชอบจิตไม่ชอบที่มันไม่มีแรงถ้าจิตเป็นกลางแรงมันมาทันทีเลยนะของง่ายๆของง่ายๆเนี่ยพูดอีกแล้วว่าง่ายเพราะว่ารู้สึกว่ามันง่ายแต่กับพวกเราทำไมมันยากนักวะนะรู้สึกยากจังจับหลักให้แม่นๆมันถ้าเราไม่เคยมันก็ยากนะถ้าเราเคยผ่านแล้วมันก็ง่ายใครเคยขี่จักรยานไหมยกมือให้ดูสิใครเคยขี่ไหมขี่ทีแรกยากไหมยากภาวนาก็เหมือนกันนะทีแรกก็ยากโอ้ยกว่าจิตจะสงบยากจังแต่พอภาวนาชำนาญนะจิตเราฟุ้งซ่านรู้ว่าฟุ้งซ่านรู้ไม่ชอบมันจิตสงบทันทีเลยง่ายๆแค่นี้เองนะเพราะงั้นเวลานิวรณ์5ตัวนี้เกิดนะกามฉันทะพยาปาทะอุทธัจจะกุกุจจะวิจิกิจฉาความลังเลสงสัยในพระรัตนตรัยนะถีนมิทธะนะความเสื่องซึมนะเกิดขึ้นเวลาถีนมิทธะเกิดมันจะจับสภาวะไม่อยู่มันมี2 วิธีวิธีหนึ่งทำฌานทำสมาธิเนี่ยจะข่มนิวรณ์5ตัวได้ถ้าทำสมาธิทำฌานไม่เป็นใช้สติรู้ทันนิวรณ์ด้วยจิตที่เป็นกลางนะนิวรณ์มันจะดับกิเลสอื่นก็เหมือนกันแหละมันก็ดับหมดแหละถ้ามีสติรู้ทันด้วยจิตที่ตั้งมั่นเป็นกลางรู้ไปเรื่อยๆทีแรกมันไม่ตั้งมั่นนะให้มันเป็นกลางพอไปรู้สภาวะรู้กิเลสมีสติรู้กิเลสมีจิตเป็นกลางต่อกิเลสนะจิตมันจะตั้งมั่นขึ้นมาตั้งมั่นขึ้นมาไม่ยากไม่ยากอีกแล้วคำว่าไม่ยากเนี่ยมันติดใจหลวงพ่อนะมันไม่ใช่ติดปากนะเพราะหลวงพ่อภาวนาตั้งแต่เด็กไม่เห็นมันจะยากตรงไหนเลยทำไมภาวนาแต่เด็กเรารู้สึกมันไม่ยากรู้ไหมเพราะตอนเด็กที่ภาวนาไม่เคยคาดหวังเลยว่าภาวนาแล้วมันจะเป็นยังไงในขณะที่พวกเรารู้มากยากนานจะลงมือภาวนาก็คาดหวังแล้วจะต้องอย่างโน้นจะต้องอย่างนี้ต้องได้อันนั้นต้องได้อันนี้ต้องละอันนั้นต้องละอันนี้นะเริ่มต้นในกิเลสมันนำหน้าไปแล้วนะอย่างถ้าเราเด็กๆตอนเด็กๆภาวนาง่ายนะผู้ใหญ่มันคิดมากนะบอกให้รู้กายรู้ใจมันก็ไปเพ่งกายเพ่งใจนะถ้าเด็กๆบอกรู้ตัวรู้กายไว้ร่างกายวิ่งไปวิ่งมารู้สึกไว้อะไรอย่างเงี้ยนะมันก็ทำได้ง่ายๆอย่างตอนหลวงพ่อเด็กๆท่านพ่อลีท่านสอนให้นั่งสมาธิหายใจเข้าพุทหายใจออกโทนับ1หายใจเข้าพุทหายใจออกโทนับ2กลับมาบ้านก็ทำเลยนะรู้สึกอะไรก็ไม่รู้แปลกดีทำแล้วจะได้อะไรก็ไม่รู้แต่ทำนะเพราะรู้สึกรักครูบาอาจารย์เห็นครูบาอาจารย์แล้วจิตเกิดคำหนึ่งนะคำว่าปราโมทย์เกิดความชื่นชมเกิดความยินดีนะเกิดความยินดีในพระรัตนตรัยขึ้นมาพอความยินดีเกิดปีติก็จะเกิดเมื่อปีติเกิดเรามีสติรู้ไปนะความสุขก็เกิดนะมีปีติมีความสุขตามมาทันทีเลยพอมีความสุขสมาธิก็เกิดเพราะความสุขเป็นเหตุใกล้ให้เกิดสมาธิใครเคยเป็นไหมหลวงพ่อเคยเป็นนะเวลาจิตเราไม่มีแรงห่อเหี่ยวเราทำงานจนเครียดอะไรนะเราไปหาครูบาอาจารย์แค่นั่งรถไปนะยังไม่เจอท่านเลยนะเข้าใกล้ท่านนะเข้าใกล้วัดท่านนะใจเกิดปราโมทย์ขึ้นมามันเริ่มมีความยินดีนะยินดีพอใจขึ้นมานะแล้วก็ปีติมันเกิดนะมีความสุขเกิดขึ้นสมาธิเกิดขึ้นตอนที่เดินเข้าไปหาครูบาอาจารย์นั้น
จิตทรงสมาธิเรียบร้อยแล้วแค่จากประตูวัดนะเดินเข้าไปที่กุฏิท่านจิตทรงสมาธิตั้งมั่นเด่นดวงแล้วงั้นถ้าเรายินดีในพระรัตนตรัยเรียกปราโมทย์ชื่อหลวงพ่อนะเป็นต้นทางเลยนะจะไปพระนิพพานนะถ้าเราไม่ยินดีในพระรัตนตรัยเรายินร้ายในพระรัตนตรัยไปไม่รอดหรอกแทนที่จะเกิดปีติมันจะเกิดโทสะแทนอย่างเวลาเราฟังธรรมเรารู้สึกไหมมีความสุขนะเห็นไหมมีความสุขเกิดขึ้นมันมีปีติเล็กๆมีความสุขแล้วรู้สึกไหมจิตใจเราตั้งมั่นอยู่กับเนื้อกับตัวเห็นไหมเนี่ยเรามีความปราโมทย์ในธรรมะมีปราโมทย์คือความยินดีในธรรมะเราตั้งอกตั้งใจฟังไม่ได้ฟังด้วยโลภนะเนี่ยตั้งใจฟังไปสบายๆฟังไปจิตใจเราจะเบิกบานมีความยินดีเกิดขึ้นเรียกปราโมทย์เกิดขึ้นจิตเรามีปีติจิตเรามีความสุขเมื่อจิตเรามีความสุขนะจิตใจเราอยู่กับเนื้อกับตัวเพราะเราปราโมทย์ในธรรมะจิตใจที่มีความสุขก็มีความสุขกับธรรมะแล้วก็น้อมจิตเข้าไปเจริญปัญญาเวลาจิตเรามีสมาธิที่แท้จริงเกิดขึ้นขันธ์จะแยกอัตโนมัติสะกิดนิดเดียวแยกเลยเริ่มเพ่งแล้วรู้สึกไหมพยายามแยกขันธ์ถ้าพยายามแยกขันธ์นะไม่ถูกแล้วนะจิตจะอึดอัดทันทีเลยฝึกจนกระทั่งจิตมันทรงสมาธิตั้งมั่นขึ้นมาไม่ได้บังคับให้ตั้งนะมันตั้งของมันเองอย่างพวกเรามีปราโมทย์ในการฟังธรรมมีปีติมีความสุขเกิดขึ้นสมาธิตามมาทันทีเมื่อจิตมีสมาธิสติระลึกรู้ลงในกายจะเห็นว่ากายกับจิตเป็นโคนละอันกันสติระลึกรู้เวทนาก็เห็นเวทนากับจิตเป็นโคนละอันกันสติระลึกรู้สังขารจิตเราตั้งมั่นนะสังขารกับจิตโคนละอันกันเนี่ยมันจะแยกขันธ์ได้นะถ้าจิตเราตั้งมั่นจิตตั้งมั่นเป็นสมาธินะจิตทรงสมาธิที่ดีนะพอแยกขันธ์ได้แล้วต่อไปก็จะทำวิปัสสนาได้ตรงที่แยกขันธ์ได้ยังไม่เป็นวิปัสสนานะเป็นปัญญาขั้นต้นตรงที่เป็นวิปัสสนาก็คือที่แรกเห็นกายกับจิตแยกกันอันนี้ยังไม่เป็นวิปัสสนาต่อมาเห็นร่างกายเนี่ยไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาจิตที่ไปรู้กายก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาแล้วแต่จะเห็นที่กายหรือเห็นที่จิตก็ได้แต่ละคนไม่เหมือนกันนะตรงนั้นขึ้นวิปัสสนาถ้าไม่เห็นไตรลักษณ์ไม่เป็นวิปัสสนานะอย่าไปนั่งคิดว่าร่างกายเป็นปฏิกูณอสุภะอะไรเงี้ยอันนั้นสมถะ 100%แต่คิดแล้วข่มราคะได้ไหมข่มกามราคะได้ข่มนิวรณ์ได้ก็ได้สมาธิเวลาอยู่เฉยๆหลวงพ่อใช้วิธีหายใจเพราะหลวงพ่อทำมาตั้งแต่เด็กเราหายใจแล้วจิตมีปราโมทย์มีความยินดีนะพอใจในความสงบเรารู้ว่าไม่มีอะไรดีเท่ากับความสงบทีแรกเราก็รู้จักความสงบของสมาธินะต่อไปเรารู้ความสงบที่เกิดจากการเจริญปัญญาสูงสุดคือความสงบของพระนิพพานนิพพานไม่ใช่สิ่งแปลกประหลาดนะนิพพานคือความสงบแต่ไม่ใช่สงบธรรมดาเป็นความสงบจากการที่จิตพ้นจากความปรุงแต่งทั้งหลายทั้งปวงไม่ติดดีไม่ติดชั่วไม่ปรุงดีไม่ปรุงชั่วเข้าถึงความสงบที่แท้จริง
ส่วนเรานั่งสมาธิแล้วสงบเนี่ยอันนี้เป็นสงบที่ยังเป็นความปรุงแต่งอยู่เราสร้างขึ้นมาด้วยการนั่งสมาธิหรือเราพิจารณาธรรมะไปพิจารณาร่างกายหรือพิจารณาจิตใจอะไรไปเรื่อยๆพิจารณาข้อธรรมอันใดอันหนึ่งจิตเกิดปราโมทย์เกิดปีตินะเกิดความสุขเกิดความสงบนะอันนั้นก็ยังเป็นความสงบที่มาจากความปรุงแต่งนะนี่ถ้าเรารู้ทันโอ้ความปรุงแต่งเกิดทีไรความทุกข์เกิดทุกทีจิตมีภาระจิตนะสร้างความปรุงแต่งแล้วความปรุงแต่งก็กลับมาย้อมจิตทำให้จิตไม่มีอิสระภาพทำให้จิตไม่สงบสุขความปรุงแต่งทั้งหลายเป็นทุกข์นะความปรุงแต่งทั้งหลายเป็นทุกข์ห้ามก็ไม่ได้ไปเกลียดมันนะจิตเป็นกลางกับมันสุดท้ายจิตมันพ้นจากความปรุงแต่งจิตมันพ้นความปรุงแต่งมันเข้าถึงความสงบของพระนิพพานเมื่อนิพพานคือความสงบที่พ้นจากความปรุงแต่งแต่ก่อนจะถึงความสงบที่พ้นจากความปรุงแต่งก็ต้องปรุงแต่งก่อนปรุงแต่งอะไรปรุงแต่งการละบาปอกุศลตั้งใจถือศีลเอาไว้ให้ดีเนี่ยเริ่มปรุงแต่งกุศลแล้วศีลสมาธิปัญญาเป็นความปรุงแต่งฝ่ายกุศลนะยังเป็นความปรุงแต่งอยู่ถือศีลแล้วมีความสุขอะไรเนี่ยความสุขตัวเนี้ยก็เป็นความสุขที่ยังปรุงแต่งขึ้นมาทำสมาธิมีความสุขมีความสงบความสุขความสงบอันนี้ก็ยังปรุงแต่งขึ้นมาเจริญปัญญาแล้วเกิดปีติเกิดความสุขปีติความสุขจากการเจริญปัญญาก็เป็นของที่ปรุงแต่งขึ้นมาให้รู้ไปเรื่อยๆถ้ารู้ไม่ทันก็จะยินดีพอใจพยายามไปแต่งมันอีกนะอย่างกำหนดจิตลงไปอย่างนี้นะแหมมันมีความสุขอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็อยากทำอีกเพราะไม่รู้ทันว่าเนี่ยเราปรุงแต่งขึ้นมากิเลสก็เป็นความปรุงแต่งนะจิตเราปรุงเองกิเลสเกิดขึ้นอย่าไปเชื่อมันอย่าไปทำตามมันถ้าเรามีสติดีกิเลสไม่มีความหมายเกิดปุ๊บดับปั๊บถ้าสติเรายังไม่แข็งแรงสมาธิเราไม่พอต้องถือศีลเป็นข้อไว้ก่อนนะไม่อันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่ทำไม่ยอมทำอดทนฝืนใจไม่ทำตามกิเลสไปก่อนนะแล้วหัดอ่านจิตใจตัวเองบ่อยๆนะสติเราเข้มแข็งกิเลสอะไรเกิดแล้วเรารู้ทันศีลอัตโนมัติก็เกิดนิวรณ์อะไรเกิดขึ้นเรามีสติรู้ทันสมาธิก็เกิดนะหรือสมาธิจะเกิดด้วยอย่างที่ว่านะมีความยินดีเจอครูบาอาจารย์นะจิตมีปีติมีความสุขอะไรเงี้ยสมาธิก็เกิดเหมือนกันนะใช้ได้งั้นถ้าทำเป็นนะอะไรทำง่ายไปหมดนะง่ายจริงๆนะไม่หลอกหรอกนะอย่างอยากทำความสงบนะไม่เห็นยากตรงไหนเลยถ้าทำความสงบเฉยๆนะเห็นลมพัดใบไม้ไหวสบายใจร้อนๆอย่างเงี้ยลมพัดแล้วสบายใจไหมเห็นลมพัดใบไม้ไหวใจมีความสุขแล้วแป๊บเดียวสมาธิก็เกิดแล้วตอนเด็กๆนะหลวงพ่อก็เอาเทียนมาจุดแล้วดูไฟนะชอบดูไฟเห็นไฟสวยนะเปลวไฟที่อยู่ที่เทียนสวยเดี๋ยวนี้มีเทียนปลอมไหวแก๊กดูแล้วอะไรวะไม่ธรรมดาดูแล้วรำคาญไม่ได้สมาธิจุดเทียนธรรมชาติไหวใจอยู่กับไฟนะสงบนะสงบแล้วไฟแล้วหายไปมันสว่างขึ้นมาแล้วบ้านอยู่ริมคลองเวลาว่างๆตอนนี้ยังเด็กตอนบ้านอยู่ริมคลองเนี่ยอยู่ถึงอายุ12 ปีเองย้ายบ้านไม่มีคลองแล้วไปอยู่ในสวนบ้านอยู่ริมคลองว่างๆชอบไปนั่งดูเห็นละลอกพลิ้วนะละลอกพลิ้วไปเห็นน้ำมันไหว
สว่างขึ้นมานะจิตมีความสุขเห็นละลอกน้ำเห็นน้ำไหลจิตมีความสุขใจก็สงบเบิกบานมีสมาธิขึ้นมาบางทีเห็นละลอกพลิ้วๆเนี่ยนะแล้วก็มันมีลมบางทีไม่ได้เป็นลูกใหญ่ๆมาทางหน้ากระดานอย่างนี้นะมันเป็นลูกเล็กๆก็มีนะมันแหวกน้ำเนี่ยพิ้วอะไรเงี้ยนะเราก็รู้อ๋อนี่ลมพอเห็นลมอย่างนี้นะพอละลอกพลิ้วๆอ๋อนี่ก็เกิดจากลมนะความใส่ใจไปอยู่ที่ลมแสงสว่างก็เกิดขึ้นนั่นเป็นกสิณลมนะเนี่ยเห็นใบไม้เขียวๆมีความสุขจิตสงบนะจิตสงบได้นะแล้วถ้าเห็นสีเขียวติดตานะติดตาก่อนแล้วต่อมาก็ติดที่ใจสีเขียวนะสุดท้ายมันก็ใสสว่างก็สงบได้นะนึกถึงพระพุทธเจ้ามีปีติมีความสุขมีปราโมทย์มีปีติมีความสุขจิตก็สงบพิจารณาธรรมะหมวดใดหมวดหนึ่งนะเราสงสัยธรรมะหมวดนี้พิจารณาพอเข้าใจนะจิตเกิดปีติเกิดความสุขนะเกิดสมาธิไม่เห็นจะยากตรงไหนเลยจับอะไรเข้าไปนะมันก็เป็นสมาธิได้หมดเลยเห็นขี้หมา เห็นขี้หมานะจิตมันเข้าไปเป็นกลิ่นส่วนหนึ่งสีส่วนหนึ่งนะแยกไปธาตุน้ำส่วนหนึ่งธาตุดินส่วนหนึ่งแยกไปจิตก็สงบอีกแล้วฝึกนะแล้วต่อไปเราจะพบว่ามันง่ายไม่ได้แกล้งหลอกทำอะไรก็ได้หมดเลยอันนี้เป็นเคล็ดลับของวิชานินจานะรู้จักนินจาไหม นินจาสอนกันบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างใช้เป็นอาวุธได้ถ้าเรามีสติปัญญาพอทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเอามาทำกรรมฐานได้แต่บางอย่างทำได้สมถะบางอย่างได้สมถะและวิปัสสนาก็ได้บางอย่างได้วิปัสสนานะงั้นมีแต่กระทบอารมณ์เข้าไปนะมีแต่คุณมีแต่ประโยชน์นะถ้าเราภาวนาเป็นจับหลักได้ไม่เห็นจะยากตรงไหนเลยเห็นหน้าพวกเราอย่างเงี้ยถ้าจะเจริญปัญญาดูปุ๊บก็เห็นรูปตัดกันเป็นสีสันต่างๆไม่เห็นคนนะเนี่ยเตือนปัญญาแล้วไม่มีคนไม่มีสัตว์ไม่มีเราไม่มีเขาเลยดูลึกซึ้งลงไปมันว่างนี้ไม่ได้แปลว่าว่างเปล่า ว่างเนี้ย จิตมันไม่ปรุงจะเห็นพวกเราทั้งหมดนะกับธรรมชาติที่แวดล้อมอยู่โลกทั้งโลกจักรวาลทั้งจักรวาลเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ร่างกายเรากับโลกข้างนอกกับจักรวาลข้างนอกเป็นอันเดียวกันจิตใจนี้ก็เป็นของโลกของจักรวาลคืนไปหมดนะแล้วมันว่างเนี่ยไปฝึกนะหลวงพ่อไม่เห็นอะไรสนุกเท่าการปฏิบัติธรรมในขณะที่พวกเราหลายคนคิดว่าไม่เห็นอะไรเหนื่อยยากลำบากเท่าการปฏิบัติธรรมในขณะที่หลวงพ่อเห็นว่าไม่มีอะไรสนุกเท่าการปฏิบัติเลยนะได้เห็นนะได้เห็นสิ่งที่ไม่เคยเห็นได้รู้สิ่งที่ไม่เคยรู้ได้เข้าใจสิ่งที่ไม่เคยเข้าใจได้วางสิ่งที่ไม่เคยวางนะสนุกจริงๆถ้าอยากสนุกนะก็ภาวนาเข้ามีสติอ่านจิตอ่านใจตัวเองไปรู้ทันกิเลสไปเรื่อยๆแหละดีเองแหละวันนี้เทศให้ฟังเท่านี้รู้เรื่องไหมใครไม่รู้เรื่องยกมือสิแน่ใจนะว่ารู้เรื่องทุกคนอ่ะ เวลาฟังธรรมนะถ้าธรรมแท้ๆที่ออกจากใจครูบาอาจารย์เราทุกคนจะรู้สึกว่าเรารู้เรื่องเราจะรู้สึกว่าโอ้วันนี้หลวงพ่อจะจงสอนเราโดยเฉพาะเลยนะอะไรเงี้ยมันรู้สึกอย่างนั้นจริงนะจะรู้สึกอย่างนั้น
แต่ถ้าเราฟังทำภาคปริยัติเนี่ยฟังแล้วก็คิดแล้วก็จำหรือจดอะไรอย่างนี้นะธรรมะไม่เข้าใจธรรมะลงไปที่แผ่นกระดาษหรือเข้าไปที่หัวสมองหมดนะไม่เข้าใจถ้าธรรมะมันไม่เข้ามาที่ใจมันล้างกิเลสไม่ได้เพราะกิเลสอยู่ที่ใจไม่ได้อยู่ที่สมองเบอร์หนึ่งใช้การขยับนิ้วมือแล้วดูจิตหลงไปคิดเมื่อก่อนติดสมถะคิดว่าดีขึ้นแต่ยังรู้สึกว่าจิตออกนอกจิตยังไม่ถึงฐานบ้างเป็นบางครั้งรู้สึกว่ายังไปไม่ถึงไหนทำอย่างไรให้ปฏิบัติเจริญก้าวหน้าไปกว่านี้คะทำอีกทำยังไม่พอทำไปเรื่อยๆครูบาอาจารย์ท่านเคยสอนนะหลวงปู่เทศนะบอกการปฏิบัติธรรมเนี่ยเขาปฏิบัติกันทั้งชีวิตนะขนาดหมดกิเลสแล้วท่านยังปฏิบัติเลยไม่ใช่ไม่ปฏิบัติพวกเราปฏิบัติไปทำไปอีกมันดีขึ้นแล้วล่ะแสดงว่าเส้นทางที่เดินมานี้ใช้ได้เบอร์สองแต่เบอร์หนึ่งก็อย่าโลภนะใจมันเจือโลภมันอยากได้ผลเร็วๆหลวงพ่อเคยเจอคนชนิดนี้นะใช้คำว่าคนชนิดนี้แม่มันประสานจริงบอกอยากได้พระโสดาบันถ้าเป็นพระโสดาบันนะมันจะทำผิดศีลให้สบายใจเลยเพราะมันไม่กลัวตกนรกแล้วเมืองคิดอย่างนี้เมืองไม่มีทางได้โสดาบันใครเคยคิดไหมว่าขอให้ได้โสดาบันเดี๋ยวจะใช้ชีวิตให้เต็มที่เลยเยอะเลยนะที่คิดอย่างเนี้ยภาวนานะอย่าโลภนะอย่ารีบเบอร์สองแป๊บหนึ่งเบอร์หนึ่งตรงนี้ผิดนะไปรวบจิตเข้ามาแล้วมันจะแน่นขึ้นมาจงใจเมื่อไหร่ก็ดึงไว้ก็แน่นทันทีเลยเบอร์สองในรูปแบบสวดมนต์และดูลมหายใจระหว่างวันพยายามรู้สึกว่ามีร่างกายอยู่มีสติมากขึ้นแต่สมาธิน้อยลงมีปัญหาตอนทำในรูปแบบจะติดง่วงมากขอคำแนะนำจากหลวงปู่ครับเคลื่อนไหวไหมรู้สึกร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกร่างกายแต่เวลารู้สึกเนี่ยอย่าส่งจิตไปแบบนั้น รู้สึกด้วยจิตปกติอย่าไปทำจิตให้เคลิ้มแล้วไปรู้นะถอยออกมากลับลงมาเป็นคนธรรมดาถอนจิตออกมาถอยออกมาอีกนิดนึงลืมตาสิปฏิบัติได้เฉพาะตอนหลับตานี่ยังไม่เก่งนะต้องลืมตาก็ได้หลับตาก็ได้ถอยออกมาอย่าไปแต่งจิตตรงนั้นมันเป็นภพหนึ่งนะเราไปสร้างภพอันนี้ขึ้นมาแล้วก็ไปอยู่ค้างอยู่ตรงเนี้ยแล้วเราคิดว่านี่คือการปฏิบัติที่จริงเราไปหลงอยู่ในภพที่เราสร้างขึ้นมาถอยออกอย่างนี้ค่อยดูเป็นผู้เป็นคนขึ้นละแต่กี้ดูเป็นพระพรหมถอยออกมาอีกหน่อยถ้าอยู่ใกล้ๆหลวงพ่อนะหายแล้วล่ะเนี่ยตบหัวทีเดียวหลุดเลยนะตรงนี้ดีเห็นไหมเริ่มรวบกลับเข้ามาแล้วอย่ารวบเข้ามาเวลาที่ภาวนาเวลาจิตรวมของเขาเองอย่าเริ่มต้นภาวนาด้วยการรวบจิตเข้ามาแล้วจะให้จิตรวมไม่มีทางเลยนะมันจะเป็นมิจฉาสมาธิมันทำด้วยโลภะนะใช้จิตปกติเนี่ยแล้วทำกรรมฐานไปนะสงบก็ช่างไม่สงบก็ช่างใจกล้าๆหน่อยถ้าอยากสงบไม่มีวันสงบหรอกนะกล้าๆหน่อยถอยออกมาเข้าไปที่เดิมอีกแล้วมันเคยชินนะมันติดนะตรงเนี้ยออกมารู้สึกที่ร่างกายไว้รู้สึกด้วยใจปกติไม่ต้องส่งจิตไปดูรู้สึกโดยไม่ต้องส่งจิตไปดูมันหลวงพ่อขยับมือเงี้ยหลวงพ่อแค่รู้สึกว่าร่างกายมันขยับนะหลวงพ่อไม่ต้องนะอย่างนี้ไม่ถูกนะรู้สึกธรรมดาไม่ส่งจิตไปเบอร์สองติดสมาธินะติดสมถะถอยออกมาถอยให้ได้ไปฝึกเอารู้สึกร่างกายเนี่ยตรงที่พยักหน้านั่นนะจิตมันปกติตรงเนี้ยจิตปกติ
พอคิดถึงการปฏิบัติเมื่อไหร่ผิดเมื่อนั้นเลยนะอย่างนี้ค่อยดูได้หน่อยกว่าจะแก้พวกติดได้สักคนนะเหนื่อยขอเบรกก่อนติดอีกแล้วเบอร์สาม เบอร์สามเคยกิเลสแรงฟุ้งซ่านคิดวน เจ้าโทสะเอาแต่ใจ แต่ตอนนี้จิตเริ่มเห็นว่าความคิดไม่ใช่เรา แยกส่วนออกไปเป็นอนัตตา ระหว่างวันใช้พุทโธ รู้กายเคลื่อนไหว รู้ใจเปลี่ยนแปลง มีศีลห้าอัตโนมัติ ปัจจุบันจิตตั้งมั่น ตื่นพอที่จะเดินปัญญาหรือยังคะ มันเดินแล้วมันเดินตั้งแต่ขันแยกแล้วนะรู้สึกเป็นหน้าที่ทำอยู่ถูกเป๊ะเลยนะทำมาได้ดีแล้วเห็นไหมร่างกายไหวร่างกายขยับนะขอรู้สึกตัวเท่านั้นแหละรู้จิตได้รู้จิตรู้จิตไม่ได้รู้สึกกายไปนะถึงเวลาไหว้พระสวดมนต์ทำความสงบอย่างเงี้ยดีนะเบอร์สามใช้ได้ทำต่อไปนะทำได้ดีแล้วมีลูกศิษย์อย่างนี้นะสบายหน่อยเมื่อก่อนไปกราบหลวงปู่เทศนะลงไปส่งกันบ้านอะไรเงี้ยท่านก็บอกกับพระอุปถากท่านว่าถ้ามีลูกศิษย์อย่างหลวงพ่อนะท่านอายุ100 ปีสบายๆเลยไม่เหนื่อยถ้ามีลูกศิษย์แบบอะไรอ่ะพูดยาก แบบงั้นๆน่ะนะพวกที่สอนยากที่สุดนะมี2 กลุ่มนะพวกเจ้าความคิดเจ้าความเห็นอีกพวกหนึ่งคือพวกติดเพ่งพวกนี้สอนยากแก้ยากพวกเจ้าความคิดเจ้าความเห็นเนี่ยคิดจะเรียนธรรมะด้วยการถามแล้วก็ได้คำตอบเอาไปคิดแล้วก็เกิดสงสัยเอามาถามอยู่ในวงจรอุบาทคิดแล้วก็สงสัยแล้วก็ถามแล้วก็เอาไปคิดอีกนะวนอยู่อย่างนั้นนะตัดวงจรอุบาทนี่ไม่ออกนะคนจีนเป็นเยอะนะคนจีนมีความตั้งใจมากความตั้งใจเป็นเรื่องดีนะแต่ถ้าตั้งใจแบบรุนแรงนะอยากจะเข้าใจจะต้องเข้าใจให้ได้นะตรงนั้นนะใจมันจะฟุ้งนะนี่พวกหนึ่งนะพวกคิดไปเรื่อยแล้วก็ถามคิดแล้วก็สงสัยแล้วก็ถามได้คำตอบก็ไปคิดต่อแล้วก็สงสัยอีกแล้วก็มาถามต่ออย่างเงี้ยชีวิตจะวนอยู่อย่างเงี้ยอีกพวกหนึ่งติดสมาธิเหมือนที่เบอร์2ติดเนี่ยจิตจะไหลเป็นนิ่งอยู่งั้นน่ะนะตรงที่จิตสงสัยอะไรเงี้ยไม่เท่าไหร่นะเดี๋ยวพอแก่พอเจ็บหนักเข้ามันสงสัยไม่ไหวแต่พวกติดสมาธินะติดกันถึงพรหมโลกเลยนะเบอร์3จิตถลำลงไปนะตรงเนี้ยเกี้ยจิตลงนะเบอร์3อย่าดึงจิตไว้อย่ารั้งจิตเอาไว้เบอร์4เห็นความรู้สึกตัวได้บ่อยขึ้นและเห็นสภาวะต่างๆมากขึ้นเห็นว่ากิเลสลดกำลังลงขอหลวงปู่เมตตาชี้แนะการปฏิบัติต่อไปค่ะทำถูกแล้วล่ะนะทำถูกแล้วก็ทำไปนะอ่านใจตัวเองไปเรื่อยๆทำได้ดีของคนนี้เขาเนียนนุ่มนวลไปเรื่อยๆนะไม่กระโชกโคกฮากไม่ดูเดือดดีพอนะเบอร์5เบอร์แป๊บหนึ่งเบอร์4เห็นปีติไหมเนี่ยเห็นปีติเกิดมีความสุขเห็นไหมถ้าไม่รู้ทันก็เพลินเลยอันนี้จิตหลุดออกจากสมาธินะมีสติไว้มีปีติมีความสุขจิตรวมสงบเบอร์5ดูจิตใช้คำบริกรรมพุทโธรู้ลมหายใจจิตไหลไปแล้วรู้เห็นความคิดมันผุดขึ้นมาตลอดเบื่อความคิดของตัวเองก็รู้ว่าเบื่อชอบอยู่คนเดียว
ไม่ชอบวุ่นวายกับใครที่ภาวนาอยู่ถูกต้องไหมคะถูกแล้วล่ะนะค่อยๆฝึกนะมันจะถูกมากขึ้นมากขึ้นมันจะให้ถูกเป๊ะเลยถ้าจะถูกเป๊ะเลยก็คือจิตไม่ปรุงแต่งจิตพ้นความปรุงแต่งความปรุงแต่งก็ส่วนความปรุงแต่งจิตก็ส่วนจิตนะตอนนี้เราไม่เป็นไรค่อยๆทำไปมันก็ดีขึ้นดีขึ้นแล้วจิตมีปีติรู้สึกไหมรู้สึกไหมเราประคองจิตอยู่ประคองปล่อยมันอย่าไปรักษามันไว้นะเราไม่ได้ฝึกเอาดีไม่ได้ฝึกเอาสุขไม่ได้ฝึกเอาสงบนะเราฝึกให้เห็นความจริงว่าทุกสิ่งไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาฝึกไปเรื่อยดูไตรลักษณ์ไปเรื่อยๆนะเบอร์ 5ดูไปบางทีจิตมันสลดสังเวชขึ้นมาได้จิตมันพร้อมจะสลดอยู่แล้วอย่าหนีเท่านั้นนะเบอร์ 6เบอร์ 6การภาวนาโดยภาพรวมชำนาญในการสลับระหว่างการทำความสงบกับการเจริญปัญญามากขึ้นถูกจิตเป็นกลางมากขึ้นขอคำแนะนำเพื่อพัฒนาต่อไปด้วยครับที่ทำนี่พัฒนามาเยอะแล้วนะทำอีกทำอย่างนี้ถูกแล้วนะใช้ได้ไม่ต้องรีบร้อนนะเราล้มลุกคลุกคลานมาเรื่อยๆตอนนี้เราคล้ายๆเด็กอะแรกๆก็ล้มลุกคลุกคลานนะตอนนี้มันเริ่มตั้งตัวขึ้นมาได้แล้วมันตั้งตัวทรงตัวขึ้นมาได้ไม่ได้เจตนาหรอกจิตจะมีกำลังทรงตัวขึ้นมามันจะค่อยเดินปัญญาตอนนี้ขันมันเริ่มแยกได้แล้วละดีนะค่อยๆทำไปเบอร์ 7เบอร์ 6นะพัฒนาเยอะเลยเห็นไหมมันวิ่งเหมือนเรือบินอะวิ่งอยู่บนรันเวย์ตั้งเป็นกิโลเลยกว่าจะยกตัวได้แต่ถ้าไม่วิ่งมาก่อนมันจะยกตัวได้ไหมก็ไม่ได้ไอ้ที่เราทำมาแต่ก่อนนะมันทำให้เรามาถึงวันนี้ได้นะดีแล้วล่ะทำไปอีกเบอร์ 7เบอร์ 7ในรูปแบบไหว้พระสวดมนต์เดินจงกรม 2-3 ชั่วโมงวิหารธรรมอยู่กับคำบริกรรมเมตตาคุณังอรหังเมตตากรรมฐานดูจิตหลงแล้วรู้เห็นตัวโกรธตัวอยากตัวไม่ชอบตัวอิจฉาบางครั้งเห็นกายไม่ใช่เราจิตไม่ใช่เราบางวันเดินจงกรมไม่รู้เรื่องเลยขอหลวงปู่เมตตาเพื่อความเจริญในธรรมต่อไปค่ะที่ทำมานี่เจริญมาเยอะแล้วนะการภาวนาเป็นอย่างนั้นแหละบางวันก็รู้สึกเข้าใจหมดเลยเห็นรูปนามกายใจไม่ใช่เราบางวันดูไม่รู้เรื่องอันนี้เป็นเรื่องปกตินะถ้าดูไม่รู้เรื่องไม่ต้องตกใจไหว้พระสวดมนต์ไปนะรู้สึกที่ร่างกายไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันมีกำลังขึ้นมามันก็รู้เองแหละเบอร์ 7ฐานพื้นฐานของจิตนั่นคือโทสะนะงั้นที่เราภาวนาแล้วเราเห็นโทสะหงุดหงิดอะไรเงี้ยรู้ทันไปเรื่อยๆถูกแล้วนะเราจับกิเลสตัวหลักของเราได้แล้วรู้ไปเรื่อยๆไม่ใช่ไปละนะให้รู้เบอร์ 8เบอร์ 8ภาวนารู้เนื้อรู้ตัวมากขึ้นเมื่อถึงคราววิกฤตเห็นกายและจิตแยกกันทำงานเห็นความกลัวตายชัดแต่มีบางช่วงที่จิตไม่มีกำลังท้อแท้เหมือนคนภาวนาไม่เป็นรู้ลมหายใจและกายเคลื่อนไหวเป็นวิหารธรรมขอกรรมฐานที่เหมาะกับจริตเพื่อการเจริญปัญญาต่อไปค่ะเวลาทำอะไรไม่ได้นะนึกถึงพระพุทธเจ้าขอมอบกายถวายชีวิตนี้ให้ท่านนะจะเป็นอะไรก็ช่างมันเถอะนะขอเอาพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งนะให้ใจเราจดจ่ออยู่กับพระพุทธเจ้าไม่นานจิตเราจะได้กำลังขึ้นมานะ
คิดถึงพระพุทธเจ้าไปเรื่อยๆนะกำลังมันจะเกิดรู้สึกไหมว่ามันเริ่มมีแรงขึ้นแล้วนะงั้นทำอะไรไม่ได้นึกถึงพระพุทธเจ้าไว้นะมันเป็นพุทธานุสตินะแล้วจิตเราจะมีแรงทำไมต้องใช้ตัวนี้เพราะจิตเราชอบตัวนี้วันนี้เทศเท่านี้นะเดี๋ยวเย็นนี้18:30หลวงพ่อต้องไปเทศที่วัดศรีมหาราชางาน7 วันหลวงปู่วัดศรีมหาราชาองค์นี้พวกเราหลายคนเคยบวชอยู่กับท่านนะหลายคนเป็นอุปัชฌาย์ของพวกทิศที่นี่หลายคนแต่ก่อนนี้ที่บวชหลักๆนะก็มีวัดเขาบางทรายวัดศรีมหาราชาที่บวชในเมืองชนนะที่บวชกรุงเทพไม่นับนะท่านก็เป็นอุปัชฌาย์ให้พวกเรานานเหมือนกันตอนหลังนี้ป่วยท่านไม่สบายนานเดี๋ยววันนี้18:30หลวงพ่อไปเทศตามตารางปกติก็จะสวดอภิธรรมนะ1:00แต่พระที่คุมงานนะท่านบอกให้เทศตามสบายเลยยาวเท่าไหร่ก็ได้เทศจบแล้วก็ค่อยสวดตอนไปเทศที่วัดเขาบางทรายนี่วัดศรีนะที่ไปเทศวันนี้วัดศรีมหาราชาตอนไปเทศวัดเขาบางทรายนะถ้าพระครูเขาบอกเทศเลยยาวๆเลยนะเท่าไหร่ก็ได้พระที่รับนิมนต์มาสวดชักจะตาขวางเราไม่กล้าเทศยาวไปทำเอานะธรรมะทอทงรอเรือมอม้าแกทำทอทหารสระอำทำต้องทำเอานะไม่ทำไม่ได้หรอกไม่รู้เรื่องหรอกฟังอย่างเดียวไม่รู้เรื่องหรอกเชิญ